ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับอยู่กับผมใจมรักเราไถสิ่งนะครับให้อ้วนเลยโลมากับรถนะครับสภาพที่เห็นครับโอ้ช่วงนี้นี่ฝนตกเยอะนะครับจากพายุนะครับอย่างดีนะครับติดลมใกล้บ้านนะครับเดี๋ยวเอา M60 มาลากครับเดินหน้าถอยหลังไม่ไปเลยนะครับเดี๋ยวลากครับจะง่ายหรือยากไม่รู้นะครับ M60 ไม่ได้ใส่หางนะครับน่าจะขึ้นอยู่นะครับวันไดโลจะเล่นอะไรครับเอาให้มาลากรถเล่นดิเฉยครับโอ้สุดยอดเลยครับ